2 ร้านนะคะในลาดพร้าวซอย 1ที่บอกว่าร้านปลาเผาอันนั้นมาช่วยคุณแม่ตัดติดช่วงส่วนร้านปลาหมึกน้องบีมมาช่วยคุณแม่ตัดติดซอยนะคะว่าอาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่สุจริตและมีความภาคภูมิใจส่งลูกเรียนหนังสืออย่าไว้ตรงนี้เลยทุกคนเนี่ยคุณแม่ราชการ